บ้านเขาประกูลเนี่ยหลายแปลงแล้วก็มีบ้านไม้รถทั้งบ้านเนี่ยจำนวนหลายหลังนะครับตำบลหลายแปลงนะแล้วก็มีสวนผลไม้แล้วก็ยางนะครับเป็น1,500 ต้นครับ